ตาขอบฟ้าภูเขาท้องฟ้าทะเลโอ้ยผมติดเมื่อกี้ลงไปชิมเกลือมาทุกคนยังติดมืออยู่เลยขาวๆนี่เห็นไหมรสชาติก็จะเค็มๆหน่อยติดดินด้วยนิดนึงคนที่นี่ซอเล็กซอเฟรดยูทาว้าวว้าวโอ้ซุปเปอร์เมส